ท่านผู้ชมชาว YouTube วันนี้เป็นวันโอกาสดีผมจะขึ้นไปชมน้ำตกกันนะครับนี่คือสภาพรถนะครับที่ผมจะขึ้นไปนะครับรถรุ่นเก่านะครับจะไปดูป้ายเขาบอกว่ายังไงครับท่านผู้ชมน้ำตกดอยหมอกระยะทาง 3.5 กิโลเมตรนะครับแล้วนะครับเราจะเดินทางไปแล้วครับผมจะพยายามถือสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเส้นทางว่าการเข้าน้ำตกเส้นทางเขาเป็นอย่างไรนะครับคงจะถ่ายทำระยะสั้นๆนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ขึ้นเขาคงขับรถข้างเดียวคงจะลำบากนะครับเพราะว่าจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเส้นทางเข้านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับคงจะใช้คลิปสั้นๆนะครับเส้นทางเริ่มดีแล้วครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ทางอบจ.คงจะมาทำเส้นทางใหม่นะครับก็เป็นนั้นว่าโชคดีครับเส้นทางกว้างครับประมาณ8 เมตรท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังจะเข้ามาตีนเขาแล้วครับตีนเขาน้ำตกนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้กล้องพวกโปรโปรนะครับเป็นสมาร์ทโฟนผมก็จะคงจะจอดแล้วเก็บสมาร์ทโฟนไว้ก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาหากล้องดีๆนะครับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อในการถ่ายทำนะครับเอาแล้วนะครับถึงตีนเขาแล้วผมจะเก็บสมาร์ทโฟนนะครับเพราะเขาชันมากครับประมาณสัก30นะครับความชันนะครับ30 องศานะครับโชคดีครับท่านผู้ชมได้มาเที่ยวน้ำตกตาดหมอกผมคิดว่ามาคนเดียวนะครับคงจะเหงาแต่ก็ไม่เหงาครับเพราะมีรถของสำนักงานนะครับอบจ.จังหวัดน่านนะครับได้เข้ามาทำถนนสร้างทางเพื่อให้ทางเดินสะดวกขึ้นนะครับเพื่อนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะลงไปชมดูข้างล่างนะครับเป็นทางชันมากครับผมเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วแต่ว่าไปครึ่งทางนะครับก็ลองดูครับว่ากี่ก้าวเพราะผมลงไปแล้วประมาณครึ่งทางแต่ว่าดินมันแฉะมากครับฝนคงตกครับตอนกลางคืนผมก็เลยเอารถขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก่อนเพื่อว่าผมกลัวรถจะขึ้นไม่ได้นะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าไปถึงน้ำตกเดี๋ยวผมถ่ายทำใหม่ครับสวัสดีครับอยากจะให้ผู้ชมชาว YouTube ได้ดูเส้นทางเป็นบางส่วนนะครับตอนนี้ผมได้เดินลงไปแล้วครับได้ยินเสียงรถแท็กเตอร์ของสำนักงานอบจ.จังหวัดกำลังทำงานอยู่นะครับผมว่าเส้นทางนี้ก็ชันมากครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูความชันของเขาครับน่าจะเป็นรถ4 วินนะครับลงได้นะครับแต่ก็คงไม่น่าจะลงครับเพราะว่าด้านล่างผมเคยมาครั้งแล้วว่าเขาไม่มีที่กลับรถครับคือลงไปได้นะครับรถยนต์นะครับจอดข้างล่างไม่ได้หรอกครับน่าจะจอดลานข้างบนนะครับลานที่ผมถ่ายทำให้ดูก็กว้างเหมือนกันครับลานข้างบนก็จะรถจอดได้ประมาณสัก50 คันนะครับรถปิกอัพนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับลงมาชันขนาดนี้รถวิบากนะครับน่าจะสบายกว่าครับเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้แหละครับแถวๆนี้แหละครับต้นไม้คู่นี่แหละครับผมมาจอดตรงนี้แล้วผมกลับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะครับเพราะดินเขาเปียกแฉะนะครับน้ำคล้ายๆน้ำฝนครับคงฝนจะตกตอนกลางคืนนะครับเอาไว้เดี๋ยวไปเจอน้ำตกเดี๋ยวถ่ายทำใหม่ครับอดใจไม่ได้ครับท่านผู้ชมคิดว่าจะไม่ถ่ายทำละเอาเป็นว่าดูข้างๆกันแล้วกันนะครับวิวทิวทัศน์จะมีต้นกล้วยป่านะครับออกข้างทางนะครับแล้วก็ทิวทัศน์ข้างบนนะครับเป็นภูเขานะครับ
ตอนนี้ก็มีรถแมคโครของอบจ.นะครับเริ่มมาทำทางนะครับไว้ตรงนี้ก่อนนะครับรถอบจ.ทำงานนะครับแมคโครครับเดี๋ยวข้างหน้ามีอีกคันนะครับเดินไปนะครับทิวทัศน์ข้างทางนะครับท่านผู้ชมปีนี้ผมเพิ่งได้มาวันนี้แหละครับเดือนพฤศจิกาวันนี้มันที่เท่าไหร่แล้วนะวันนี้วันอังคารครับก็ครั้งนี้ก็ลานกว้างครับพอกลับรถกันได้นะครับท่านผู้ชมแต่ช่วงนี้ไม่น่าเข้าหรอกครับเพราะรอให้ฝนมันหยุดตกแล้วก็เข้ากันได้ครับทิวทัศน์ก็สวยงามครับสวยมากครับท่านผู้ชมผมเดินนะครับนี่อบจ.เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับคงจะไปสุดน้ำตกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางแคบไปนะครับดูจอเขาทำงานผมเลยครับหิวข้าวนะครับพอดีพนักงานบอกให้ผมมาบอกว่าไปทานข้าวเที่ยงได้แล้วนะครับผมจะกลับมาเรื่องชมธรรมชาตินะครับตอนนี้ทางมันสุดขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชมสุดตรงนี้ผมก็จะเดินเบี่ยงไปข้างล่างนะครับผมก็พยายามลงดูนะครับคงลงดูคงยากมากโอ้โหหินก้อนนี้เบลเลอร์นี่กิ่งมาทับผมแน่ละงานนี้นะโอ้ยระวังกันหน่อยครับท่านผู้ชมโอ้โหอันตรายนะครับของเราเพิ่งทำใหม่ครับพระเจ้าตัวนี้ถ้าหล่นลงมาแล้วผมเสร็จเลยแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยหนีก่อนผมก็กลัวเหมือนกันโอ้ยโอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมผมได้ลงไปแล้วเอาค่อยๆหน่อยโอ้โหรู้สึกว่าผมคงไม่เดินเส้นนี้แล้วครับผมกลัวหินก้อนนั้นพังใส่ผมเดี๋ยวคงหาเส้นทางใหม่นะครับขึ้นไปนี่จะข้างซ้ายมือครับท่านผู้ชมผมลงไปละโอ้โหมันรกเลยครับเพราะว่าคิดว่าคงไม่มีใครจะมาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมทางมันมายากมากครับมีแต่ผมนะครับใจถึงอยู่คนเดียวเนี่ยแต่ผมก็ยังดีได้กินเสียงรถแท็กเตอร์แมคโครไม่เหงาปีที่แล้วเหงามากครับท่านผู้ชมโอ้สวยเลยครับน้ำตกสวยมากครับเดือนพฤศจิกานะครับสวยครับพฤศจิกาในทางเข้าง่ายครับแต่น้ำตกก็เยอะพอสวมควันพอหมายถึงว่า พอให้ได้ดูได้ชมนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมจะถ่ายทำมาให้เพื่อนๆทางบ้านได้ชมบรรยากาศบนดอยบนเขาครับเสียงกระหึ่มนั้นเป็นรถแท็กเตอร์ครับก็อาจจะสลับกับเสียงน้ำตกกันไปครับท่านผู้ชมผมก็พยายามลงไปข้างล่างแต่มันลื่นครับตอนนี้นะลื่นมากผมกลัวตกครับเอาพยายามก็จะ ผมไม่ลงไปแล้วครับผมก็ถือกล้องด้วยเอาเป็นว่าได้เท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับท่านผู้ชมจะปิดท้ายในหยุดในการท่องเที่ยวแล้วครับจากลานกว้างที่รถอบจ.จอดนี่นะครับแล้วก็ขวามือของท่านผู้ชมลงไปน้ำตกนะครับประมาณที่อยู่ตรง2 แยกนี่นะครับลงไปเข้าไปก็ผมก้าวดูก็ประมาณ409ของผมนะก้าวละ1 เมตรนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็อภัยด้วยนะครับผมมาอยู่ประมาณ400 เมตรนี่แหละครับก็เดินออกกำลังกายก็พอดีนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ